รถหนึ่งคันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อคนทุกคนสวัสดีครับ KSL Riding Skill มาพบกับทุกท่านวันนี้ผมเขมรัตน์สุธรรมวาทอยู่กับ Suzuki V-Storm SX ครับ V-Storm นะครับเป็นสายพันธุ์ของรถสไตล์ Touring Adventure ของค่าย Suzuki ส่วนคันนี้นะครับเป็น V-Storm SX หรือบางคนก็เรียกว่า V-Storm 250นะครับ V-Storm เนี่ยเขาจริงๆแล้วเป็นบิ๊กไบค์นะครับแล้วก็ใช้เครื่องยนต์แบบสูบ V นะครับเบื้องต้นเลยนะครับแล้วตอนหลังมาก็มีการปรับเปลี่ยนไปตามความนิยมของตลาดความเหมาะสมของการใช้งานด้วยนะครับฉะนั้น V-Storm เนี่ยตอนหลังก็เลยไม่ได้มีแค่เครื่อง V แล้วนะครับมีเครื่องสูบเรียง2สูบด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้ตัวเล็กสุดเลยนะครับ V-Storm SX นะครับ CC เพียงแค่250ใช้เครื่องยนต์แบบสูบเดียวครับก่อนที่จะลงรายละเอียดของการรีวิวนะครับแจ้งทุกท่านให้ทราบก่อนว่ารถคันนี้นะครับมีอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปจากสภาพโชว์รูมก็คือยางครับยางเราได้รับการร่วมสนับสนุนนะครับจากคอซ่าครับฉะนั้นยางชุดนี้จะเป็นยางในขนาดเท่ากับที่ติดรถมานะครับก็คือยางหน้า110ยางหลัง140นะครับเพียงแต่ว่าเราได้เปลี่ยนยางติดรถโรงงานนะครับมาเป็นยางยี่ห้อคอซ่านะครับก็ต้องขอบคุณการร่วมสนับสนุนในครั้งนี้ด้วยนะครับเส้นสายการออกแบบของ V-Storm ทุกรุ่นเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับแล้วก็จะใช้ธีมสีที่เป็นแชมเปี้ยนเยลโล่นะครับก็คือเหลืองแบบนี้นะครับต้องมี1สีในนั้นนะครับเป็นสัญลักษณ์เลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือไฟลิ่งด้านหน้านะครับชุดไฟหน้าเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นแหลมๆยื่นๆออกไปเป็นดีไซน์ที่ติดหูติดตาแล้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของ V-Storm ในทุกรุ่นคือแรกเห็นเลยนะส่วนตัวผมนะชอบเลยนะครับหน้าตาดีไซน์อะไรของเขานี่ออกถือว่าไม่น้อยหน้ารุ่นพี่นะครับลงตัวหล่อเหลาซึ่งในการออกแบบเนี่ยเขาก็จะใช้แฟลิ่งปิดคลุมซะส่วนใหญ่นะซึ่งเราก็จะไม่ได้เห็นตัวเฟรมตัวอะไรเยอะแยะมากมายรวมถึงถังน้ำมันที่ซ่อนอยู่ด้านในนะครับก็ถูกปิดคลุมเอาไว้ด้วยชุดพลาสติกขนาดใหญ่ด้านหน้านะครับส่วนด้านท้ายก็ดีไซน์ให้มีความเพรียวกระชับในระดับหนึ่งพร้อมกับให้แหลกท้ายสำหรับใส่สัมภาระมาใหญ่ๆใช้ได้จริงเลยอันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละจุดสำหรับ V-Storm SX นะครับเริ่มจากมิติของตัวรถกันเลยดีกว่าครับ V-Storm 210 SX เป็นรถที่ดีไซน์ไม่ใหญ่นะครับเดินเข้าไปหาเราจะรู้สึกว่ารถคันนี้มันมีมิตินะมันมีเชฟมีโค้งมีเหลี่ยมสันแต่ว่ามันไม่ได้ดูใหญ่เถอะทะนะครับการดีไซน์ตั้งแต่หัวจรดท้ายในความกว้างเนี่ยเกือบจะเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่ดูจะย้อนแย้งกับอย่างอื่นคือเรื่องของความสูงเบาะครับเดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูนะผมสูง165-166นะครับสังเกตเท้าผมนะครับเห็นไหมเท้านี่บัลเล่นะครับคือปลายเท้าจิกทั้งสองข้างเลยทีเดียวเป็นรถที่สูงไหมสูงนะผมถือว่าสูงแต่ว่าเวลาที่ขึ้นไปแล้วพยุงแล้วมันก็บาลานซ์ง่ายดีเพราะว่าตัวรถมันไม่ได้หนักนะครับน้ำหนักรถตามแคตตาล็อกเนี่ยบอกไว้165กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับความสูงเบาะสูงนิดนึงแต่พอนั่งลงไปเนี่ยมันกลับเป็นท่านั่งที่ผมรู้สึกว่ามันพอดีกับคนตัวไม่ใหญ่มากเอเชียเรานี่แหละนะครับเนี่ยแฮนเดิลบาร์นะครับความกว้างพอประมาณนะครับแล้วก็ช่วงถังน้ำมันก็ไม่ได้กว้างมากนะครับเบาะนั่งสบายนะครับขยับได้3สเต็ปเลยเนี่ยชิดก็ได้กลางก็สบายเมื่อยหน่อยก็ขยับมาท้ายนะครับยาวมากนะเบาะผู้ขับขี่เนี่ยส่วนเบาะผู้โดยสารก็จะเป็นสเต็ปที่2นะครับสามารถที่จะยกแยกออกได้นะครับซึ่งท่านั่งของ V-Storm 250เนี่ยผมให้มันเป็นท่านั่งที่สบายที่สุดรุ่นหนึ่งเลยนะคือไม่มีส่วนไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าร่างกายมันติดขัดหรือว่าสั่งการรถได้ยากเลยนะครับมันไม่ใช่แค่จัดวางตำแหน่งร่างกายได้สบายนะมันยังหมายถึงในส่วนของการควบคุมรถก็คืออย่างใช้เบรกเนี่ยเราสามารถที่จะวางเท้าบนพักเท้าโดยที่รอใช้เบรกได้สแตนบายได้โดยที่เราไม่ต้องเกรงข้อเท้าไงมันวางได้แบบธรรมชาตินะครับแล้วก็แตะง่ายสัมผัสง่ายนะครับตัวพักเท้าเนี่ยเป็นจริงๆแล้วคือเป็นเหล็กแล้วเป็นซี่แต่ไม่คมนะครับเขาเอายางนะครับมาแปะกันสั่นสะเทือนเอาไว้นะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็สื่อแล้วแหละว่ามันเป็นรถสำหรับการใช้งานออนโรดมากกว่าออฟโรดแต่ถ้าคุณต้องการออฟโรดเราสามารถถอดยางตัวนี้ออกได้นะครับสังเกตว่าพักเท้ากับขาเบรกครับมันไม่ได้ห่างไกลกันนะครับขนาดของแป้นเบรกเนี่ยมันไม่เล็กนะแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ไกลจากพักเท้า
นั่นมันแสดงว่าเขาออกแบบให้คนที่มีสรีระไม่ได้ใหญ่โตเนี่ยก็สามารถที่จะใช้รถสั่งงานได้ง่ายแล้วมันอยู่ในจุดที่แบบใช้งานง่ายมากใช้ได้ง่ายทั้งท่านั่งและท่ายืนนะครับที่ด้านข้างของขาเบรกเขามีโครงเหล็กกันร้อนไว้ให้ด้วยนะในส่วนของคันเกียร์ก็เหมือนกันนะครับเป็นตำแหน่งที่อยู่ในลักษณะของการใช้งานได้ง่ายเป็นเกียร์แบบเกียร์โยงนะแม้แต่ในส่วนของ handle bar นะครับมือเบรกมือคลัตช์อยู่ในตำแหน่งที่จับเกี่ยวได้ง่ายนะครับคลัตช์มีน้ำหนักพอสมควรนะไม่ใช่คลัตช์ที่นิ่มเบานะครับรวมไปถึงสวิตช์ทั้งซ้ายและขวาก็อยู่ในตำแหน่งและการตอบสนองที่แม่นยำครับสวิตช์ที่แฮนเดิลด้านขวามือนะครับก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะหลักๆเลยคือปุ่มเนี่ยด้านบนสีแดงคือสวิตช์ออฟรันนะครับ on off engine นั่นเองนะครับแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งก็จะอยู่ตรงตำแหน่งนิ้วโป้งนะครับก็คือสวิตช์สตาร์ทเครื่องยนต์ก็ยังใช้เทคโนโลยี one push start นะครับคือไม่ต้องกดแช่ไว้นะครับกดแล้วปล่อยได้เลยนะครับเครื่องยนต์ก็จะทำงานนะครับแล้วก็เงื่อนไขอีกอันหนึ่งที่ต้องมีคือจะต้องบีบคลัตช์ทุกครั้งแม้ว่าจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับไม่บีบคลัตช์รถสตาร์ทไม่ติดนะส่วนสวิตช์ด้านซ้ายมือนะครับเอาไล่จากล่างขึ้นบนนะจะเป็นสวิตช์แตรนะครับแตรลองบีบแตรดูสิโอ้เสียงแหลมคมใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ถัดขึ้นมาก็จะเป็นสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับขวาผลักซ้ายแล้วกดยกเลิกนะครับตำแหน่งและสัมผัสดีมากใช้ง่ายนะครับส่วนสวิตช์ระดับไฟก็จะมีแค่สูงต่ำนะครับสูงต่ำแต่ถ้าเป็นไฟพาสเนี่ยก็จะยังใช้นิ้วชี้นะครับจะเป็นสวิตช์ปุ่มสีเหลืองอยู่ด้านหน้านะครับใช้นิ้วชี้เกี่ยวใช้งานง่ายสะดวกมากครับท่านั่งว่าดีแล้วนะครับที่ดีกว่าคือท่ายืนไม่น่าเชื่อคือเวลาที่เราต้องขี่ผ่านหลุมร่องหรือว่าต้องออกไปนอกถนนขี่บนทางชนบทยาวๆเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยการบังคับควบคุมที่ดีขึ้นด้วยท่ายืนนะครับซึ่งท่ายืนของ V-Storm SX ก็เป็นท่ายืนที่จัดเข้ามาตรฐานได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับคือพอยืนปุ๊บเนี่ยศีรษะเราเนี่ยมันจะขึ้นไปอยู่ด้านหน้าค่อนด้านหน้าคือจัดเป็น head over hand หรือศีรษะอยู่เหนือ handle bar แล้วควบคุม handle เพื่อบังคับเลี้ยวได้โดยแทบจะอัตโนมัติเลยคือตำแหน่งของรถมันบังคับให้อยู่อย่างนั้นแล้วก็ส่งผลให้ท่าทางในการบังคับ handle bar รวมถึงทัศนวิสัยทำได้ดีมากขึ้นตามไปด้วยนะครับอันนี้เรื่องของท่าขับขี่ซึ่งแบบสบายจริงอันนี้คอนเฟิร์มว่าเป็นรถที่ขี่สบายขี่ได้นานนะครับส่วนหนึ่งของความสบายนั้นคือเบาะครับเบาะของ V-Storm SX เนี่ยไม่ได้รีบแหลมไม่ได้ออกแบบให้มันแบบเดี๋ยวเว้าเข้าเว้าออกนะเนี่ยจากเว้าถังน้ำมันนะครับมาจนถึงเบาะผู้ขับขี่เนี่ยแทบจะเท่ากันเลยนะครับดังนั้นเวลาที่นั่งเนี่ยผมจะรู้สึกว่าเบาะเขาแบนราบและกว้างนะครับคือกว้างตลอดมันไม่ได้แบบหัวแคบแล้วก็ท้ายบานออกไม่ใช่นะฉะนั้นนั่งตรงไหนก็ได้เหมือนกันแล้วนั่งสบายคล้ายๆนั่งเก้าอี้เลย Handle bar นะครับทรงกว้างนะครับยกขึ้นมาสูงเนี่ยเหมาะเลยอยู่ในตำแหน่งที่แบบพอดีซึ่งท่านั่งขับขี่เนี่ยกับความสูงเนี่ยผมว่ามันย้อนแย้งกันไปหน่อยเป็นท่านั่งที่คนตัวเล็กขี่ได้กระชับเลยค่อนข้างจะดีแต่พอขึ้นไปนั่งเนี่ยสัมผัสแรกเลยคือมันเขย่งจากความสูงเบาะไงครับคือถ้าปรับตัวนะครับเข้าความสูงเบาะได้คันนี้ถือเป็นรถอีกคันหนึ่งควรพิจารณาก็เป็นรถที่น้ำหนักไม่มากนะครับฉะนั้นการจับจูงการเข็นอะไรต่ออะไรมันก็ไม่ยากนะเพราะว่าเขามีบาร์ท้ายเนี่ยมันสามารถออกแบบให้เราจับท้ายแล้วช่วยดันได้ง่ายจริงๆนะครับกุญแจนะครับเขาก็ใช้กุญแจแบบเสียบเนี่ยครับสวิตช์กุญแจก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ on off แล้วก็ล็อกคอเท่านั้นเองนะมาดูความพิเศษหนึ่งของ V-Storm SX นะครับเราจะต้องบีบคลัตช์ทุกครั้งเวลาสตาร์ทนะครับเดี๋ยวผมลองดูนะนี่คือเกียร์ว่างนะครับแล้วผมไม่ได้บีบคลัตช์นะปกติเกียร์ว่างใช่ไหมเปิดสวิตช์เราสามารถที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยใช่ไหมไม่ติดนะผมบีบคลัตช์ครับปึ๊บเนี่ยต้องบีบคลัตช์นะครับต่อให้เป็นเกียร์ว่างก็ตามส่วนวิธีในการที่จะดับเครื่องยนต์นะครับก็จะมีอยู่2วิธีนะครับวิธีถูกต้องนะ2วิธีคือ1ก็คือสามารถที่จะปิดที่สวิตช์กุญแจได้เลยหรือ2นะครับก็คือการปิดที่สวิตช์สีแดงที่แฮนด์ด้านขวามือนะครับซึ่งถ้าเราปิดสวิตช์ที่แฮนด์เนี่ยมันก็จะดับเครื่องเฉยๆนะแต่ระบบไฟยังทำงานอยู่ซึ่งก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไฟของSuzuki V-Storm SX เนี่ยเป็นไฟหน้าและไฟท้ายแบบ LED แล้วครับนี่คือไฟหน้าของ Suzuki V-Storm SX 250นะครับคือเปิดสวิตช์ปุ๊บไฟหน้าติดเลยเป็นเฮดไลท์นะครับติดเป็นรูปทรงอย่างนี้ครับแสงเคลียร์มาก
เป็นไฟ2ชั้นเขาก็ส่องแบบเน้นๆเลยนะความเข้มของแสงโอเคมากความกว้างกำลังดีแต่ว่าความเข้มของแสงแล้วการกระจายแสงหน้ารถเนี่ยถือว่าดีและเคลียร์มากๆนะครับปั๊บโน่นเลยยิงไปนู่นเลยครับนะส่งต่อไปอีกชั้นหนึ่งซึ่งก็เป็นการส่งต่อที่ไม่ได้รบกวนระยะของไฟต่ำเลยนะโดยที่จะมีแค่ไฟเลี้ยวนะครับที่เป็นหลอดไส้สีเหลืองนะครับแต่ถ้าจะให้เซฟที่สุดนะครับก็คือดับเครื่องยนต์ด้วยการปิดสวิตช์กุญแจนะครับเพื่อประหยัดพลังงานแล้วก็ป้องกันการเผลอเปิดเอาไว้ยาวๆนะกุญแจนะครับก็จะเป็นตัวที่ให้เราเอามาเปิดเบาะของผู้โดยสารนะครับเอามาบิดแล้วก็ยกด้านหน้านะครับแล้วก็ดึงมาด้านหน้านะครับนี่เป็นวิธีเปิดเบาะนะครับใต้เบาะก็จะเป็นที่ใส่เอกสารผมก็มองหาเครื่องมือไหนวะไม่มีมาให้เลยหรือว่าคนฉกไปนี่เครื่องมือมันอยู่นี่นะครับเครื่องมือจะอยู่ติดกับที่นั่งคนสอนถ่ายนะครับเวลาใส่ก็เสียบย้อนเข้าไปครับเสียบย้อนปุ๊บแล้วก็กดต่อหน้าล็อกเรียบร้อยแน่นหนามากนี่เขาให้มาแบบไม่ธรรมดานะเบาะนั่งเนี่ยมีการปั๊มโลโก้ด้วยแล้วก็มีการเล่นสีนี่เรื่องของดีไซน์แต่ว่าความหนาของฟองน้ำสำหรับผู้โดยสารเนี่ยผมว่าก็น่าจะนั่งสบายระดับหนึ่งแล้วเนี่ยทั้งขนาดทั้งความหนาเนี่ยใช้ได้เลยกระจกมองข้างความกว้างก็ไม่เด่นเท่าไหร่ยังมีช่วงไหล่บังอยู่เยอะแล้วก็ดีไซน์ออกแนวแฟชั่นแหละคือแบบ1 2 3 4 5เหลี่ยมแล้วก็เฉือนไปเฉือนมามันก็ยังขาดมุมอยู่ประมาณหนึ่งนะส่วนตัวผมแล้วยังรู้สึกว่ามันยังขาดมุมประชิดอยู่นิดนึงนะครับแต่ความสั่นสะเทือนต่ำนะครับไม่ได้รบกวนมากแล้วก็ช่วยให้การขับขี่ระวังหลังทำได้อย่างมีประสิทธิภาพจากความสั่นสะเทือนน้อยของเขานี่แหละนะครับพูดถึงความสั่นสะเทือนของทั้งคันเลยนะต่ำมากนะครับไม่มีขึ้นมาแบบคือขี่นานได้อะไม่ต้องไม่จะขี่ไปมือชาเท้าสั่นถังน้ำมันจะเขย่าไปไหนไม่มีให้รู้สึกสักจุดเลยนะครับรู้สึกว่ามันเป็นรถที่สมูทนุ่มนวลแล้วก็สามารถที่จะขี่รันได้ยาวๆเลยนะครับพูดถึงความนุ่มนวลเนาะเราก็จะนึกถึงกันสะเทือนนะครับโชคอัพหน้าเป็นเทเลสโคปิกนะครับแกนโชคขนาดใหญ่นะครับระยะยุบตัวการทำงานนี่เท่าที่ลองเนี่ยเขาก็ให้มาเยอะอยู่นะสำหรับทางดำดีเลยนะครับแต่ถ้าต้องลุยออกไปทางดินบ้างเนี่ยผมว่าสโตรกมันน้อยไปหน่อยนะครับส่วนโชคอัพหลังมาแบบพื้นๆคือเป็นโชคเดี่ยวไม่มีกระเดื่องเลยนะวางบนสวิงอาร์มตรงๆเลยนะครับปรับได้7ระดับความแข็งสปริงเท่านั้นเองและแถมหูบนก็ซุกไว้ข้างในอะไรบังไว้ก็ไม่รู้มองไม่เห็นเลยนะครับก็ไม่ได้คาดหวังมากกับการสะเทือนชุดนี้นะแต่พอขี่เข้าจริงๆนะครับการสะเทือนของ Suzuki V-Storm SX เซตมาในลักษณะของความหนึบนุ่มสไตล์ออนโรดครับขี่ออนโรดเราจะรู้สึกว่ารถมันแน่นครับไม่ใช่โชคที่นิ่มนะครับเป็นโชคที่แน่นความนุ่มเนี่ยมันจะให้เรารู้สึกได้เมื่อตอนที่มีความเร็วสูงไปแล้วนะครับที่ผมบอกว่ามันเป็นความนุ่มเพราะว่ามันไม่ได้กระด้างนะมันแน่นแต่ไม่ได้ออกแข็งกระด้างขี่บนถนนคอนกรีตเนี่ยไม่ขึ้นหลังพูดง่ายๆเวลาที่เจออะไรกระแทกเข้ามาเนี่ยมันซับมันเอาอยู่นะแล้วก็ในเรื่องของการตอบสนองคันเร่งการลีนเลี้ยวอะไรพวกนี้ไม่มีวูบวาบสมูทแน่นนิ่งมากคือผมขี่ใช้งานมาเนี่ยช่วงล่างว่าดีแล้วพอมาเจอยางหนึบมันเป็นรถที่กลายเป็นรถที่เข้าโค้งได้สนุกมากผมว่ามันเป็นรุ่นหนึ่งที่เขาให้การสะเทือนมาโอเวอร์พาวเวอร์ของเครื่องยนต์คือเราสามารถที่จะใช้คันเร่งอย่างไรเมื่อไหร่ก็ได้ในการเข้าโค้งในการบังคับเลี้ยวรถคือมันไม่มีอาการแกว่งการโยนการล่อนแม้แต่ความเร็วสูงสุดรถก็ไม่มีเลื้อยนะครับอันนี้คือความมั่นใจเลยที่ผมรู้สึกชอบมากแล้วก็รู้สึกว่าเขาขี่สนุกเพราะเราไม่ต้องมัวไประวังเรื่องความเร็วเรื่องความแรงของเครื่องยนต์ไงช่วงล่างมันรับได้นะครับส่วนการลูดผ่านถนนผุพังกันสะเทือนชุดนี้สามารถเก็บรายละเอียดให้รถผ่านได้แบบนิ่งๆทั้งที่น้ำหนักรถไม่ได้เยอะนะ167 โลเท่านั้นเองนะครับแต่กันสะเทือนเอาอยู่นะครับบวกกับยางที่ช่วยซับช่วยยึดเกาะนะครับมันก็ทำให้เสถียรภาพของรถคันนี้ดีมากๆบนทางออนโรดครับส่วนการขี่ออกไปนอกถนนอันเนี้ยเห็นแล้วว่าโชคอัพที่ให้มาโชคหลังได้คะแนนตรงนี้เกินหน้าโชคอัพหน้า
ไปนิดหนึ่งจากอะไรจากสโตรกครับพอออกทางดินที่มันจะต้องมีหลุมมีร่องบางขึ้นหินบ้างอะไรพวกนี้คือถ้าโชคหน้าเนี่ยมีระยะยุบมากกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยมันน่าจะทำให้เราสามารถที่จะลูดผ่านประเภทพวกหินพวกร่องอะไรได้ง่ายกว่านี้นะครับแต่ว่าต่อให้ผมรู้สึกว่าเขาทำงานจนสุดระยะยุบของเขาอ่ะมันก็ไม่ได้ทำให้เกิดการยุบที่เรารู้สึกว่ามันไม่ไหวไม่มีเสียงนะปึ๊กปักอึกอักอะไรก็ไม่ขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันสุดแล้วมันได้แค่นี้แหละนะครับแต่ไอตัวที่ดีมากๆเลยคือกลายเป็นโชคหลังโชคหลังนุ่มมากคือเวลาที่เราต้องกระแทกแรงๆเนี่ยมันแสดงประสิทธิภาพออกมาชัดเจนเลยว่ามันรับได้แล้วเวลาคืนตัวมันค่อยๆยืดกลับมาให้เราแบบไม่ได้เด้งไม่ได้โยนเลยคือไม่มีอาการเซของกันสะเทือนให้เห็นเลยเซตอัพเป็นเซตอัพที่ทางดำแน่นมากส่วนทางดินนุ่มในระดับเกือบดีที่ผมคิดว่ามันยังขาดอยู่นิดนึงก็คือข้างหน้านี่เองแต่ส่วนข้างหลังเนี่ยอย่างชอบบอกเลยต่อกันที่ระบบเบรกครับแบรนด์โลโก้ที่ปั๊มอยู่บนคาลิเปอร์คือไบเบ้ครับลูกพี่ลูกน้องกับเบมโบนั่นเองไม่ธรรมดาลักษณะการทำงานของเบรกหน้าเนี่ยเวลาเราดึงก้านเบรกเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามีการตอบสนองทันทีจะรู้สึกโชคยุบนิดนึงนะครับแต่หลังจากนั้นอ่ะมันออกไหลๆคือถ้าจะให้มันเบรกมากขึ้นคุณต้องบีบเพิ่มขึ้นนะครับอันเนี้ยทั้งหน้าทั้งหลังคล้ายๆกันนะครับเป็นดิสเบรกจานเดี่ยวทั้งหน้าหลังนะครับจานหน้าขนาดใหญ่นะครับจานข้างหลังก็สมตัวนะครับคาลิเปอร์ข้างหน้าเป็นลูกสูบคู่ส่วนข้างหลังเป็นลูกสูบเดี่ยวครับทั้ง2ล้อมีการติดตั้งระบบ ABS มาให้นะครับและเป็น ABS แบบ full time ไม่สามารถปิดการทำงานได้นะครับแล้วการทำงานของ ABS ในรุ่นนี้เนี่ยจะบอกว่ามันละเอียดมากคือมันมีให้สัมผัสแค่นิดๆบางๆแล้วก็เขาทำงานแบบเนียนๆอ่ะค่อยๆจับปล่อยไปเรื่อยๆนะครับผมลองดูแล้วเนี่ยเป็น ABS ที่ใช้ระยะเบรกเปลืองเหมือนกัน กว่ารถจะหยุดได้คือมันเนียนเกินอ่ะมันไม่ทำให้รู้สึกว่าฟืดฟัดคืดขาดอะไรเลยอ่ะก็น่าจะถูกจริตสำหรับคนที่ขี้ตกใจอะไรเงี้ยไม่ต้องการแบบให้มันยึกยักอะไรมากมายกับตัวรถนะครับใช้ไปเลยนะครับเบรกหลังนะครับจะรู้สึกถึงการทำงานได้ง่ายกว่าเบรกหน้าแม้กระทั่งการใช้งานบนทางดำนะครับส่วนเบรกหน้านี่ผมต้องพยายามมากกว่าเขาจะทำงานนะครับบนทางดำแต่ถ้าเป็นทางดินทางฝุ่นเนี่ยพอกันนะครับส่วนหนึ่งนะครับก็เรื่องของคุณสมบัติการยึดเกาะของยางคอมเปาของยางนะครับที่ให้การยึดเกาะที่ดีนะครับมันก็จะมีผลต่อการทำงานของ ABS เพราะอย่าลืมว่า ABS มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเซ็นเซอร์มันจับว่าล้อมันล็อกตายแล้วนะครับขี่ให้เนียนเข้าไว้ปลอดภัยแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดประสิทธิภาพบนทางดำเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเบรกฉุกเฉิน 2-3 ครั้งเนี่ยมันทำระยะเบรกได้ไม่เลวนะครับเบรกหน้าเบรกหลังใช้ร่วมกันถือว่าอยู่ในระดับที่ปลอดภัยแล้วก็ใช้ง่ายเนียนมือเนียนเท้าดีครับเครื่องยนต์เป็น4จังหวะสูบเดียวซิงเกิลโอเวอร์เฮดแคมชาร์ปมีความเป็นซูซูกินะครับแต่ไหนแต่ไรมาซูซูกิเป็นค่ายหนึ่งที่นิยมชมชอบมากกับการใช้ระบบระบายความร้อนเครื่องยนต์ด้วยน้ำมันเครื่องภาษาอังกฤษว่า oil cooler นั่นเองนะครับผมไม่ได้ยินมานานมากแล้วนะครับนี้เพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆยุคใหม่ๆเขาก็จะไปเป็นหม้อน้ำเป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำไปเลยนะครับแต่ใน V-Storm SX ของ Suzuki ยังใช้ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำมันเครื่องหรือการเอาน้ำมันเครื่องเนี่ยออกมาวนในแผงนะครับคล้ายๆหม้อน้ำนั่นแหละเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากน้ำมาเป็นน้ำมันเครื่องที่มันวนออกมานะครับทำให้เครื่องยนต์ลูกเนี่ยมีในส่วนของห้องเผาไหม้กระบอกสูบฝาสูบที่เล็กทัดรัดมากๆนะครับมินิเหลือเกินนะครับดูแล้วแบบโอ้โหทั้งนั้นมันเล็กจังเลยถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆเพราะว่ามันเป็นซิงเกิลโอเวอร์เฮดแคมด้วยนะมันก็เลยใช้พื้นที่บนฝาสูบไม่เยอะนะครับซึ่งเท่าที่ใช้งานมานะครับมันไม่มีตัวเข็มวัดระดับความร้อนเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันสวิงมากแค่ไหนแต่ว่ากับสภาพของการติดตั้งแล้วก็เครื่องยนต์ที่มันเปิดโล่งขนาดนี้คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการระบายความร้อนนะครับแล้วก็จุดในการติดตั้งเนี่ยเขาก็วางอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เสี่ยงต่อความเสียหายรวมถึงมีการใส่ตะแกรงเหล็กกันด้านหน้าแผงระบายความร้อนมาเรียบร้อยแล้วนะครับระบบขับเคลื่อนเป็นโซ่มีโอลิงมาให้ด้วยนะครับผมไม่เจอนะว่ามันโซ่สัญชาติอะไรยี่ห้ออะไรนะครับแต่ว่าติดรถมาก็เงียบดีนะครับแล้วก็สเตอร์หลังผมสังเกตว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับมันน่าจะมีนัยยะที่มันสัมพันธ์กับการออกแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของรถคันนี้นะครับเกียร์เป็น6ระดับนะครับเครื่องยนต์ลูกนี้นี่ให้การตอบสนองกำลังที่เราท้าความนิดนึงว่าผมได้ลองครั้งแรก
กับการขี่สั้นๆในเมืองนะครับวันนั้นผมคิดว่ารถคันนี้น่าจะต้องใช้รอบเครื่องสูงมากและน่าจะกินน้ำมันมากถ้าต้องออกวิ่งทางไกลจนกระทั่งผมได้พาเขาออกมาต่างจังหวัดจริงๆสิ่งที่ผมเจอเซอร์ไพรส์ผมอีกแล้วเครื่องยนต์ลูกนี้นะครับจะมีประสิทธิภาพการทำงานที่รู้สึกว่าแอคทีฟกระชุ่มกระชวยที่ 5,000 รอบครับแต่วันที่ผมขี่ครั้งแรกเนี่ยคือมันขี่ในเมืองไงนี่บอกว่ามันก็จะขี่แค่ความเร็วต่ำมาเตะเกียร์ไปเตะเกียร์มาป้วนเปี้ยนอยู่ 2,000 3,000 4,000 เนี่ยขึ้นมา 5,000 ในแวบเดียวก็ลงอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่พอผมได้ขี่เขาออกมาต่างจังหวัดได้ลากยาวๆได้เตะเกียร์ตามรอบที่ชิปไลท์ RPM เขากระพริบแจ้งเตือนที่ 7,000 รอบเนี่ยมันกลายเป็นว่าเว้ยมันต้องเรียนรู้อะเรื่องของ power รถนะครับแล้วก็พอเลยจาก 5,000 รอบขึ้นมา 6-7,000 เนี่ยรอบก็ไม่ตึงนะไม่ได้ตึงไม่ได้สั่นเพิ่มไม่ได้รู้สึกว่ารบกวนอะไรความสั่นสะเทือนหรือว่าเสียงหึ่งเสียงดึงของรอบเครื่องยนต์นั้นมันติดเพดานอยู่แค่นั้นนะครับไม่มีความรบกวนเพิ่มเติมนะครับซึ่งอันเนี้ยเซอร์ไพรส์ผมมาก1ชั้นแล้วชั้นที่2คือมันเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันครับผมใช้ความเร็วเดินทางเนี่ยเอาเฉลี่ยนะสวิงอยู่แค่ประมาณ100-120เนี่ยตลอดทางเนี่ยอันนี้ปริมาณน้ำมันนะครับในถังนี่ขีดสุดท้ายปุ๊บกระพริบเตือนปั๊บเลยนะครับคลิปที่ผมจับมาเนี่ยมันขึ้นโชว์ตอน289นะตีกลมๆก็290กิโลเมตรนะครับสำหรับน้ำมันในถัง12ลิตรเนี่ยก็สามารถไปได้ไกลกว่า300กิโลเมตรแน่นอนนะครับแล้วจุดสังเกตอีกอันหนึ่งที่ผมมองมาตลอดทางเลยคือตัวเลขตัวนี้ครับนี่คือตัวเลขอัตราบริโภคเฉลี่ยนะครับผมไม่เคยเห็นตัวเลขต่ำกว่า30เลยนะซึ่งตัวเลข30กิโลเมตรต่อน้ำมัน1ลิตรกับรถ250ซีซีสไตล์ทัวริงแอดเวนเจอร์เนี่ยผมว่ามันเป็นรถที่น่าใช้มากนะถือว่าประหยัดเลยแหละซึ่งน้ำมันผมเติมกลับเข้าไปเกือบ10ลิตรเท่ากับว่ามันมีสำรองอยู่ในเนี่ยอีก2ลิตรถ้า30กิโลลิตรเวลาที่กระพริบเตือนคุณไปได้อีก60กิโลสบายๆนะส่วนเรื่องความแรงของเครื่องยนต์ถามว่าแรงไหมจะบอกว่ามันอยู่ที่ตัวเลข 5,000 นั่นแหละครับที่ผมพูดถึงในตอนแรกก็คือก่อน 5,000 รอบเนี่ยคุณจะใช้คันเร่งยังไงก็ตามอำเภอใจไปเลยแล้วกันนะอยากจะกระแทกอยากจะเบาอยากจะเนียนอยากอะไรมันตอบสนองคล้ายกันหมดคือมันจะค่อยๆขึ้นค่อยๆลงมันจะสมูทแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่รอบเครื่องมัน 5,000 ขึ้นไปนั่นคือคุณบิดข้อมือเมื่อไหร่รถมันดันทันทีนะครับเวลาจะเร่งจะแซงอะไรเนี่ยก็ดูรอบเครื่องนิดหนึ่งนะครับให้มันเลย 5,000 เข้าไว้นะครับการตอบสนองมันจะมั่นใจมันจะปลอดภัยขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นคาแรคเตอร์ของรถนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์มันแค่250ซีซีนะครับฉะนั้นเรื่องของการสร้างกำลังมันก็อาจจะต้องการรอบเครื่องยนต์ในการช่วยนิดหนึ่งนะครับส่วนความเร็วสูงสุดที่ผมลองทำดูนะครับก็คันนี้หลังจากที่แช่ไว้พักหนึ่งเกิน140กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาทำได้ครับซุ้มเสียงเป็นไงเนียนหูมากนะครับท่อไอเสียนี่ออกมา2รูดีไซน์เท่เลยตามสมัยนิยมแหละสูบเดียวแต่ท่อออก2รูหม้อพักจะอยู่ใต้ท้องรถนะครับสำหรับการให้อุปกรณ์มาเนี่ยผมถือว่าอยู่ในระดับที่ไม่ก๋องแก๋งนะไม่ว่าจะเป็นงานประกอบชุดพลาสติกหรือว่าอุปกรณ์ส่วนควบอย่างเช่นเนี่ยแหลกท้ายเนี่ยใหญ่เป็นแหลกที่แข็งแรงใช้งานได้จริงนะครับแล้วอีกอันหนึ่งที่ผมชอบคือตัวกันเครื่องยนต์ด้านหน้านะครับซึ่งเป็นโลหะเป็นเหล็กแหละมันทำให้ผมรู้สึกมั่นใจซึ่งตรงนี้มันก็บอกแหละว่ามันพร้อมลุยสำหรับคนที่อยากจะออกไปท้าทายในเส้นทางที่มันยากลำบากเผื่อผิดพลาดขึ้นมาอย่างน้อยมันก็ผ่อนหนักให้เป็นเบาให้เราได้นะครับสำหรับอุปกรณ์ป้องกันพวกนี้ซึ่งเป็นชิ้นงานที่ติดให้มาจากโรงงานครับอีกชิ้นหนึ่งที่ให้มาหล่อด้วยคือในส่วนของแฮนด์การ์ดครับเป็นแฮนด์การ์ดพลาสติกที่คีบกับปลายแฮนด์นะครับแล้วก็ยึดติดกับหูกระจกนะครับนอกจากเท่แล้วผมว่ามันใช้งานได้ดีเลยนะอีกส่วนหนึ่งที่หล่อและต้องมี สำหรับรถสไตล์นี้คือวินชิลแผ่นบังลมนะครับตัวนี้ก็ให้มาไม่ได้ใหญ่เวอร์วังนะครับขนาดพอดีแล้วก็มีความสูงไม่มากนะครับผมสูง165เวลาที่ผมนั่งขี่เนี่ยลมที่ผ่านวินชิลเนี่ยมันจะเข้ามาแถวๆเบ้าตาพอดีเลย คือถ้าเปิดหมวกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยได้ลมเข้าหน้าหายใจได้สดชื่นนะครับไม่ร้อนนะครับตัวนี้เป็นวินชิลที่ไม่สามารถปรับความสูงได้นะครับแต่ว่าเดิมๆผมก็ว่ามันใช้งานได้ดีแล้วนะต่ำลงมาก็คือตัวมิเตอร์นะครับอันนี้ก็จะมีแก๊ปนะครับมีที่บังแดดสำหรับมิเตอร์มาให้มิเตอร์ของ Suzuki V-Storm SX นะครับจะเป็น Full LCD นะครับหน้าจอสี่เหลี่ยมอย่างที่เห็นเลยนะครับเปิดสวิตช์ปั๊บเข้าไปนะหน้าจอก็จะ
เช็คระบบขึ้นมามีคำว่า go ขึ้นมาทักทายนะครับจากนั้นก็จะเป็นดีเทลตามนี้นะครับตัวที่แสดงผลใหญ่สุดที่เราเห็นก็คือความเร็วนะครับเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมีไฟบอกเกียร์ให้ด้วยนะแล้วก็ในส่วนด้านบนถัดขึ้นมานะครับจะเป็นแถบสเกลของวัดรอบเครื่องยนต์นะครับตัวนี้จะเป็นวัดรอบเครื่องยนต์แล้วก็บนสุดเลยจะเป็นนาฬิกานะครับแล้วก็มาตรวัดปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถังนะครับส่วนแถบล่างเนี่ยก็จะเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับเป็นส่วนของการบันทึกระยะทางตรงนี้นะครับก็จะเป็นทริปนะครับซึ่งจะมีทริประยะทางสะสมรวมนะครับแล้วก็จะมีทริปย่อยให้อีก2ทริปนะครับถูกใจนักเดินทางแน่นอนและตัวนี้ขวามือนี่จะเป็นอัตราการบริโภคเชื้อเพลิงนะครับลิตรหนึ่งเนี่ยมันวิ่งได้กี่กิโลนะครับซึ่งส่วนการปรับมัลติฟังก์ชันนะครับมันจะมี2ปุ่มนี้นะครับปุ่มเซลล์กับปุ่ม adjust นะครับปุ่มเซลล์นะครับจะเปลี่ยนด้านซ้ายนะครับนะอันนี้เป็น audio นะครับซึ่งกดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นทิป A นะครับกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นทิป B นะครับสังเกตดูว่าตัวเลขอัตราบริโภคสิ้นเปลืองเขาจะเปลี่ยนไปตามตัวฟังก์ชันด้านซ้ายด้วยนะส่วนอื่นก็จะมีไฟประเภทไฟเตือนนะครับจะมีนะครับนี่เดี๋ยวเปิดไมค์ไฟเอนจินโชว์ด้านนี้นะครับส่วนไฟเลี้ยวนะครับก็จะแยกกันซ้ายและขวานะครับเตือนไฟสูงตัวไฟเตือนเกียร์ว่างนะครับแล้วก็เตือนระบบ ABS นะครับและตรงเนี้ยคือไฟแจ้งเตือนรอบเปลี่ยนเกียร์นะครับเขาใช้คำว่า RPM นะครับเป็นไฟที่สีขาวนะตอนกลางวันเนี่ยมันโอเคนะแต่พอกลางคืนเนี่ยมันจะรบกวนนิดหนึ่งตอนที่เราอยู่เกียร์สุดท้ายคือเกียร์6แล้วรอบเครื่องมันเกิน 7,000 รอบนะครับไฟเตือน RPM เนี่ยมันจะกระพริบตลอดเลยรัวๆเลยนะครับคือถ้าเป็นกลางวันอ่ะผมว่าสีของจอมันอ่อนนิดนึงแต่ว่าพอตอนกลางคืนเนี่ยดีเลยสบายตาเลยนะครับติดอยู่อย่างเดียวอ่ะตัวไฟแจ้งเตือน RPM เพราะว่าพอมันอยู่เกียร์6แล้วนะเกียร์สุดท้ายแล้วเนี่ยบางทีเราใช้ความเร็วแล้วรอบเครื่องมันเกิน 7,000 รอบนะครับอันนี้ไฟเตือน RPM เนี่ยมันก็จะพริบยาวๆเลยนะครับความสว่างก็ไม่น้อยเหมือนกันนะถ้าซื้อมาใช้เองนี่ต้องมีเอาเทปมาแปะมั่งนะอีกจุดสำหรับนักเดินทางนะครับที่ต้องมีก็คือ power outlet นะครับจะอยู่ด้านซ้ายของมิเตอร์เรือนใหม่นะอยู่ตอนหน้ารถนะครับก็จะเป็นแบบUSB นะครับเป็น USB Type A นะครับแล้วก็จะมีฝายางปิดเอาไว้เรียบร้อยนะครับมีหูคล้องสายไว้ให้ด้วยนะครับเก็บสายไม่ให้เกะกะสำหรับท่านที่ต้องการติดอุปกรณ์เสริมครับ Suzuki V-Storm SX เหมาะกับใครดีเหมาะกับคนที่อยากได้รถที่หล่อเท่สีสันสะดุดตาและไม่ได้จ๋าในเรื่องของเทคโนโลยีว่าจะต้องใหม่จะต้องล้ำนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีความปลอดภัยพื้นฐานมีมาให้นะครับใช้งานในชีวิตประจำวันผมว่าก็ยังได้นะรถไซส์นี้นะครับแล้วก็เรื่องของความเร็วท้ายในการเดินทางไกลไม่แย่ที่ชอบมากๆถือเป็นจุดเด่นเลยคือเรื่องของการสะเทือนการทรงตัวนะครับแล้วก็อัตราบริโภคที่น่าสนใจผมถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับในงบราคาเต็มไม่ถึง 200,000 นะครับ170,000 กว่าบาทนะครับเป็น250 ซีซีที่เป็น Touring Adventure โดยกำเนิดนะครับอันนี้น่าจะไม่มีตัวเทียบแล้วมั้งในบ้านเราเพราะว่าถ้าจะไปเทียบกับรุ่นที่มีซีซีใกล้เคียงมันก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งไปนะครับที่แน่ๆถ้าคุณอยากได้รถที่ช่วงล่างดีขี่นิ่งแน่นนะครับแล้วอัตราบริโภคไม่เยอะนั่งสบายทางไกลเหลือๆถังน้ำมันใหญ่ใส่ของได้สะดวกมีพอร์ตสำหรับการชาร์จอุปกรณ์นะครับแล้วก็ไฟ LED ที่สว่างเคลียร์มาก Suzuki V-Storm SX คือหนึ่งในตัวเลือกที่ผมอยากให้ไปลองขี่ดูก่อนนะครับลำพังถ้าเกิดเปิดแค่สเปคเทียบแคตตาล็อกเนี่ยอาจจะมีได้เปรียบเสียเปรียบกันบ้างแต่ถ้าได้ลองขี่ผมเชื่อว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจไม่น้อยครับครับและทั้งหมดนี้นะครับคือความรู้สึกหลังจากที่ได้ทดลองขับขี่ Suzuki V-Storm SX นะครับเห็นด้วยเห็นต่างอย่างไรใช้งานแล้วมีประสบการณ์แบบไหนคอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังได้นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูจะเป็นคุณอย่างสูงครับแล้วพบกันใหม่กับวิดีโอหน้าจากเรา KSL Riding Skill วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ